ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับก็สัญญาหมอคอมนะร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆเช่นเคยนะครับเดี๋ยวจะมาซ้อมใช้ทำความเข้าใจนะครับภาค2นะครับเรียกว่าคลิปซ้อมใช้ภาค2แล้วกันเนาะเนื่องจากว่ามีข้อมูลจากทางพี่ๆนะครับ FC นะครับที่ได้ซื้อกล่องเรือนไม้ไปเนี่ยอาจจะยังไม่คุ้นชินนะครับกับกล่องเรือนไม้ของผมเนาะแต่ว่ากล่องเรือนไม้ของผมเนี่ยสามารถทดสอบได้ทุกฟังก์ชันนะครับแล้วก็ทดสอบได้ดีนะครับตอนนี้ข้างบนเนี่ยจะเป็นยังไม่มีเจ้าของนะแต่เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงมีนะแต่ว่าตัวข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นของพี่กรณ์นะครับพี่กรณ์ได้สั่งแต่ไม่รู้กรณ์ไหนเหมือนกันนะอันนี้อาจจะเป็นชื่อสมมติขึ้นมานะครับชื่อสมมตินะชื่อกรณ์นะครับมีคอมเมนต์เข้ามานะครับเนื่องจากว่าตัวกล่องเรือนไม้เนี่ยเราตั้งต้นวิจัยเนี่ยนะครับคือใช้สำหรับ Vigo D-Max Fortuner ก่อนนะครับในรุ่นแรกแต่ถ้าเรือนไม้อื่นอย่างเช่นเรือนไม้พวก Solana Innova Captiva Honda นะครับ D-Max Ford อะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเกิดเขาใช้หลักการเดียวกันคือหลักการอะไรนะครับก็คือถ้าเขาใช้หลักการสัญญาณรอบสัญญาณเร็วสัญญาณอุณหภูมินะครับที่มาเหมือนกันนะครับแล้วสัญญาณเหล่านั้นวิ่งเข้าเรือนไม้ตรงนะครับโดยแบบนี้เราจะเรียกว่าระบบอนาล็อกแบบตรงนะครับก็คือสัญญาณมันวิ่งเข้าเรือนไม้โดยตรงไม่ใช่ระบบแคนนะเป็นระบบที่สัญญาณรอบเร็วเทมออยเนี่ยเข้าเรือนไม้ตรงๆนะครับจะสามารถทดสอบได้เหมือนกันหมดเลยนะครับเราเรียกว่าตัวทดสอบแบบเบ็ดเสร็จนะครับที่มีลักษณะคล้ายกับพวก Vigo นะครับ Vigo Fortuner เนี่ยโฉมเก่าๆใหม่ๆเนี่ยใช้ได้เกือบหมดเลยนะแต่ว่ารุ่นใหม่เนี่ยยังไม่มีเข้ามาซ่อมนะพวกเรือนไม้เรามาพูดถึงตัวกล่องเรือนไม้กันเนาะนะครับก็มีคอมเมนต์นะครับจากพี่ๆเข้ามาบอกว่าตัวทดสอบของผมเนี่ยนะครับมันขึ้นได้หลายรอบเกินนะครับไม่รู้ว่าหมุนไปตรงไหนแล้วนะครับจริงๆไม่ต้องไปดูเรื่องของว่าหมุนไปตรงไหนแล้วสิ่งที่ผมกำลังนิยามให้แหละเราเรียกว่าการจินตนาการการใช้งานอุปกรณ์ตัวนี้มันจะรับสัญญาณอ้างอิงเนี่ยจากที่เราปรับเนี่ยแล้วก็แปลงเป็นสัญญาณออกมาแปลงเป็นสัญญาณออกมานะสมมติแปลงเป็นสัญญาณออกมานี่คืออินดิเคเตอร์ให้ดูจากอินดิเคเตอร์นี่ก็คือความเร็วไม่มากความเร็วมากไฟก็จะสว่างชัดนะครับสัญญาณรอบกับสัญญาณเร็วเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องหมุนหลายรอบนะครับก็แต่จริงๆมันคือตัวต้านทานแบบทดรอบการทดการอะไรเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอัตราสูตรนะครับในแต่ละเรือนไม้นะครับว่าเรือนไม้อย่างของ D-Max เนี่ยเครื่องดีเซลเนี่ยเกียร์ออโต้อะไรต่างๆเขารับสัญญาณเข้าไปกี่ลูกแล้วเขาจะตีได้กี่รอบได้กี่เร็วได้กี่กิโลเมตรมันขึ้นอยู่กับสูตรที่เขาผูกไว้ในนี้นะครับมันไม่ใช่เกิดจากกล่องเรือนไม้นะครับมันคือสูตรในนี้บางท่านเนี่ยได้เอาไปทดสอบกับพวกจักรยานยนต์ปรากฏว่าป้อนสัญญาณจักรยานยนต์เนี่ยบางทีก็จะได้แค่40กิโลเมตรนั่นเพราะว่าอัตราโทษของรถจักรยานยนต์กับรถยนต์เนี่ยมันแตกต่างกันการรับสัญญาณเข้าไปการตีค่าการผูกสูตรแตกต่างกันนะครับรุ่นหลังมาเนี่ยผมจะอัพสปีดให้เป็น2เท่าแต่ไม่รู้ว่าจะใช้ทดสอบกับเรือนไม้ที่เป็นของจักรยานยนต์เนี่ยได้มิดเกย์หรือเปล่าแบบมิดเกย์แบบมิดด้ามแบบนี้นะเราเรียกว่ามิดเกย์หรือมิดด้ามนะครับเราเรียกว่าทะลุไม้นะครับแต่ถึงแม้เวอร์ชัน2ที่ผมอัพสัญญาณให้2เท่าเนี่ยไปทดสอบกับเรือนไม้มอเตอร์ไซค์ทดสอบไม่มิดด้ามอีกมันเป็นปัญหากับกล่องเรือนไม้ผมไหมไม่ใช่มันเกี่ยวกับสูตรในแต่ละรถยนต์ครับนะมันเกี่ยวกับสูตรแต่ในรถยนต์เพราะฉะนั้นเวลาเราซ่อมพวกเรือนไม้ของจักรยานยนต์เนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องไปโฟกัสเรื่องของการสุดหรือไม่สุดนะครับแต่ถามว่าถ้าอยากสุดได้ไหมอยากสุดเนี่ย
ให้ทักมานะครับเพราะว่าตอนนี้มันมีคนสั่งออกไปเยอะนะครับเนื่องจากว่าของเราเนี่ยมันเป็นของ Vigo ใช่ไหมเราตั้งต้นวิจัยกับ Vigo เนี่ย Vigo เนี่ยแค่หมุนประมาณนี้นะครับหมุนประมาณ1 รอบ 2 รอบเนี่ยก็มิดไมล์แล้วแต่ว่าวันนี้ที่ผมอัพสปีดให้2 เท่าจากรุ่นก่อนเนี่ยถ้าใครเอาไปทดสอบกับเรือนไมล์มอเตอร์ไซค์แล้วมันยังไม่มิดอีกถามว่ามันไม่ใช่ความผิดของกล่องเรือนไมล์นะครับมันเกี่ยวกับสูตรของมอเตอร์ไซค์เขาต้องการมากกว่านั้นคราวนี้ก็จะเข้าประเด็นอีกว่าแล้วทำไมผมไม่ทำเป็นของมอเตอร์ไซค์แล้วทดสอบกับตัว Vigo อะไรก็ได้นะครับเนื่องจากว่าปลายทางเนี่ยมันผูกสูตรคนละแบบการที่เราขับสัญญาณออกมาเร็วหรือมากหรือน้อยเนี่ยมันจะเกี่ยวกับว่ามันจะทำให้ฟีลลิ่งการปรับของเวลาเราซ่อมรถยนต์เนี่ยคุณจะเดินเบาลำบากนะครับคือเวลาเราปรับขึ้นมาเนี่ยนะเวลาหมุนนิดเดียวสัญญาณจะพุ่งไวแบบแค่หมุนบางทีหมุนนิดเดียวเนี่ยบางทีตีไป200เลยนะผมไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะครับผมก็เลยแบบว่าเอาสวยๆเอากำลังพอดีเอากำลังพอเหมาะนะครับรุ่นหลังผมจะอัพสปีดให้2 เท่าถ้าใครซ่อมมอเตอร์ไซค์อยู่ก็ฝากส่งฟีดแบ็กอะไรกลับมาด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทดสอบส่งไปให้พี่โรจน์นะให้พี่โรจน์ได้ทดลองก่อนเพราะว่าพี่โรจน์เนี่ยเขาแจ้งมานะครับเขาถ่ายรูปให้ดูเพราะว่าเขาซ่อมมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับผมก็จะทำให้พี่โรจน์ก่อนแต่ว่าของใครถ้าเกิดว่าพอใจอยู่กับรุ่นก่อนก็ใช้ไปแต่ถ้าเมื่อไหร่เจอเรือนไมล์มอเตอร์ไซค์แล้วอยากจะทดสอบแบบมิดไมล์ก็ทักมาก็ได้เพราะว่าผมเซอร์วิสให้ตลอดนะครับเซอร์วิสให้ยังไงข้างในจะมีชิปอยู่ผมก็จะส่งชิปเวอร์ชั่นใหม่ให้เพียงแค่ท่านไปถอดชิปเพราะว่าข้างในผมออกแบบให้ถอดชิปง่ายนะครับท่านสามารถที่จะดึงขึ้นมาได้แต่ว่าเวลาดึงคือต้องโยกหัวยกท้ายนะมันถึงจะขึ้นไม่ใช่เราดึงคึกขึ้นมาอย่างเงี้ยไม่ได้ดึงคึกขึ้นมาเนี่ยหลุดทั้งยวงนะครับทุกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แหละเราดึงขึ้นมายังไงก็หลุดทั้งยวงอยู่แล้วเวลาดึงอุปกรณ์ที่ผ่านซ็อกเก็ตเนี่ยจะต้องดึงกึกก็จะขึ้นมาได้และตัวใหม่ก็เสียบลงไปก็กึกหลักลงอะไรประมาณนี้นะครับนะแต่ถ้าถามว่าถ้าเป็นบางท่านเนี่ยซ่อมรถยนต์อย่างเดียวไม่ได้ซ่อมมอเตอร์ไซค์เลยเนี่ยตัวนี้ก็เอาอยู่ตอบโจทย์เลยเวอร์ชันเก่านะครับไม่ได้ผิดอะไรไม่ได้ผิดที่กล่องเรือนไมล์ผมไม่ได้ผิดที่ตัวนี้นั่นเป็นเพราะว่าก็บอกแล้วว่าเราตั้งต้นวิจัยคือ Vigo D-Max Fortuner ทดสอบได้ 100% ทดสอบได้ดีแล้วดีอยู่ดีต่อไม่เรือนไมล์ก็กล่องทดสอบผมเนี่ยมันจะควรจะไหม้กันไปคนละทิศละทางแล้วแต่ว่าก็ยังผ่านมาได้เนี่ยตัวอย่างของ Vigo 170,000 โลเนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวทดสอบที่ผมใช้กับกล่องเรือนไมล์นะครับที่ผมจำหน่ายไปทุกตัวซึ่งเวลาผมทำเสร็จเนี่ยถ้าไม่ได้รีบจนเกินไปนะคือจริงๆเนี่ยตัวเดโมผมทดสอบนานมากแล้วเวลาที่ผมทำเนี่ยมันจะออกจากบล็อกเดียวกันทุกตัวนะครับโดยคนรังสรรค์นะครับก็คือนายสัญญาหมอคอมเนี่ยจะรังสรรค์ด้วยมือทุกตัวนะครับก็คือเราเรียกว่าออกจากบล็อกเดียวกันนะบล็อกเดียวกันหน้าตาก็เหมือนกันหรือคล้ายกันอาจจะมีแตกต่างกันที่สติ๊กเกอร์ตรงนี้นิดเนี่ยนะครับหรือแตกต่างกันที่สวิตช์ตรงนี้นิดนึงบางอันก็จะเป็นสวิตช์แดงทั้งหมดบางอันก็จะเป็นสวิตช์แดงแบบนี้บางอันก็จะเป็นสวิตช์ดำบางอันเป็นสวิตช์ขาวไม่ต้องไปโฟกัสตรงนี้ครับนะครับมันเกี่ยวกับว่าผมพยายามซื้อของมาเนี่ยผมพยายามใช้ให้มันหลากหลายจะได้ดูไม่ซ้ำเวลาท่านซื้อไปเนี่ยของท่านก็จะได้ไม่เหมือนกับของคนอื่นคราวนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มใช้กันเนาะเนื่องจากว่าเราทำความเข้าใจแล้วนะครับคือการที่ผมใช้ตัวต้านทานแบบทดรอบเนี่ยคือไม่อยากให้เราไปโฟกัสแค่หมุนแค่นี้ไปแค่นั้นนะจริงๆมันได้นะแต่มันมีข้อเสียอยู่นะเนื่องจากว่าเป็นอุปกรณ์ที่ผมทำมาเนี่ยผมพยายามจำกัดวงข้อเสียออกมาให้เล็กมากที่สุดหรือแทบไม่มีข้อเสียแต่เวลาเราไปใช้งานบางทีท่านคุ้นชินกับการปรับวอลลุ่มแค่ประมาณ90 องศานะครับวอลลุ่มทั่วไปเนี่ยจะปรับประมาณ90นะครับหรือปรับเป็นครึ่งวงกลมหรือปรับประมาณ130 องศานะครับท่านก็จะชินแค่นี้อันนี้ปิดอันนี้เปิดเลนส์แค่นี้ศักยภาพของตัวด้านทางเนี่ย
มันวัตต์น้อยนะครับมันจะมีผลกับเวลาเราไปใช้กับตัวออยล์นะครับค่าทนทานของตัวปรับเนี่ยมันจะพังไวผมก็เลยเลือกตัวทนทานที่ทดรอบที่วัตต์มันสูงขึ้นตัวนี้2วัตต์นะครับเนื่องจากว่าค่าความทนทานของตัวน้ำมันเนี่ยมันค่าต่ำเวลาเราปรับเนี่ยมันจะเสี่ยงในอนาคตเนี่ยเสี่ยงก็คือตัวทนทานปรับค่าได้อาจจะไหม้ผมก็ไม่อยากให้เกิดการนั้นผมเลยเลือกใช้ตัวทนทานแบบทดรอบนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาลองปรับน้ำมันก่อนตัวนี้นะครับคือน้ำมันตัวล่างนะตัวบนเดี๋ยวผมลดสปีดก่อนเนี่ยเวลาเราใช้งานเห็นไหมเวลาเราเพิ่มสปีดมันก็จะพิมพ์แบบนี้คือมันเริ่มสตาร์ทแล้วเวลาเราปิดมามันก็หยุดอันนี้ก็คือถูกแล้วให้จำแค่นี้ครับให้จำอินดิเคเตอร์อย่าไปจำตรงนี้ครับเวลาผมทำงานเนี่ยเวลาที่ผมใช้ซ่อมเนี่ยผมไม่เคยจำพวกนี้เลยนะว่ามันจะหมุนอยู่ตำแหน่งไหนว่ามันจะหมุนอยู่ตำแหน่งไหนผมจำอินดิเคเตอร์อย่างเดียวสมมติว่าตัวนี้ผมก็เดินเบาเนี่ยอันนี้ผมรู้แล้วว่าเริ่มสตาร์ทอันนี้คือหยุดนะหมุนหยุดก็จะหลายรอบหน่อยนะครับผมเผื่อเยอะนะครับแล้วคราวนี้เรามาตัวล่างกันนะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากน้ำมันก่อนเนาะเข็มน้ำมันเนี่ยเรือนไม้แทบทุกตัวเลยนะผมบอกเลยนะครับเผื่อใครเป็นมือใหม่ยังไม่เข้าใจจะซื้อกล่องเรือนไม้ไปทดสอบเข็มน้ำมันเนี่ยแล้วดันเผลอทดสอบความเร็วด้วยถ้าทดสอบเข็มความเร็วแล้วเข็มน้ำมันมันจะไม่ลงนะครับต่อให้เราหมุนเข็มน้ำมันนะครับลงสุดก็ตามนะเข็มน้ำมันจะไม่ลงนะครับไม่ใช่เป็นที่กล่องเรือนไม้ผมนะครับมันเป็นที่โปรแกรมที่อยู่ข้างในตัวเรือนไม้ทุกท่านที่ยังไม่เข้าใจนะครับแนะนำให้เรียนในคอร์สเพราะอะไรมันเป็นกระบวนการที่โปรแกรมไว้อยู่ข้างในมันเป็นโปรแกรมนะครับเนี่ยอุปกรณ์ในนี้จะมีซอฟต์แวร์หรือมีโปรแกรมอยู่ประมาณหนึ่งนะครับการเขียนโปรแกรมจะมีความซับซ้อนเงื่อนไขของเขาเนี่ยยกตัวอย่างกรองน้ำมันเชื้อเพลิงติดเนี่ยเขาติดขึ้นมาเพราะอะไรเพราะว่าเราขับสัญญาณโดยไม่มีสัญญาณกรองน้ำมันเชื้อเพลิงเข้ามาด้วยมันไม่สามารถรับรู้ว่ามีกรองน้ำมันเชื้อเพลิงมันก็เลยเตือนตัวนี้เราจะต้องไปรีเซ็ตใน BIOS หรือไปต่อกับรถมันอาจจะหายนะครับประมาณนี้เห็นไหมผมเลื่อนเข็มน้ำมันยังไม่ลงเลยเข็มน้ำมันล็อกทำไมเข็มน้ำมันถึงล็อกเวลาเราซื้อไปใช่ไหมพี่สัญญาครับผมทดสอบแล้วเข็มน้ำมันไม่ลงมันไม่ลงหรอกครับเป็นเพราะว่าเราไม่รู้หรือไม่ได้ดูคลิปหรือดูไม่ละเอียดนะครับซึ่งผมไม่จำเป็นจะต้องทำคู่มือออกมาเพราะว่าพวกนี้มันเป็นยูนิคนะครับยูนิคเวลาเราทำคู่มือออกมาเราใช้เวลาเท่าไหร่ในการพิมพ์คู่มือออกมานะครับมันไม่ทันหรอกครับมันไม่ทันต่อเทคโนโลยีหรอกครับคู่มือของผมเป็นคลิปครับเป็นคลิปเป็นคำพูดก็ดูก็ฟังก็เหมือนกับเราอ่านหนังสืออ่านคู่มือนั่นแหละมันเป็นเพียงคู่มือดิจิตอลที่เคลื่อนไหวได้หลักการเดียวกันนะครับคู่มือดิจิตอลที่เคลื่อนไหวได้ก็เหมือนกับคู่มือการอ่านนะครับคู่มือการอ่านการพิมพ์ก็เคลื่อนไหวแบบนี้ไม่ได้นะครับอันนี้คือวิดีโอเป็นคู่มือดิจิตอลนะครับเห็นไหมเขียนน้ำมันไม่ลงนะครับถ้าอยากให้ลงทำไงท่านจะต้องลดความเร็วพวก Vigo Fortuner D-Max ก็เป็นนะครับD-Max ที่ผมจำได้ก็เป็นท่านจะต้องลดความเร็วสักพักหนึ่งจากนั้นเขาจะลงเองแต่ถามว่าถ้าเขาไม่ลงทำยังไงไม่ลงไม่ต้องไปสนใจเพราะอะไรสัญญาณที่เราปรับออยล์เนี่ยตัวอินดิเคเตอร์เนี่ยมันชัดแสดงว่าเราปรับน้ำมันลงสุดถามว่าลงสุดแล้วเราจะจำได้ไงครับพี่สัญญาตัว VR ของพี่มันเป็นแบบทดรอบผมบอกแล้วไม่ต้องจำตรงนี้อย่าไปจำพอทำไปนานๆคุณจะเกิดจินตนาการหรือเกิด feeling สมองส่วนจินตนาการของเราเนี่ยจะมีการใช้งานมากขึ้นนะครับเหมือนอย่างที่ผมออกแบบเนี่ยผมก็ออกแบบโดยการจินตนาการเอาทุกอย่างข้างในนี้เป็นวิศวกรรมทั้งหมดไม่ได้มีการคำนวณอะไรมากมายก่ายกองคำนวณไม่ถึง 20% 80% เป็นวิศวกรรมทั้งหมดมีความปลอดภัยนะครับแล้วก็ได้ผลดีนะครับเหมือนกับที่ผมทำคลิปโดยการซ่อมอะไรต่างๆผมก็ใช้ตัวนี้ก็ทดสอบได้ดีไม่มีปัญหาอะไรเลยถ้ามันไม่ลงเองเนี่ยให้เราลองทนดูสักพักหนึ่งนะครับ
มันอาจจะลงเองนะครับมันอาจจะลงเองเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะลงเองไหมผมปรับน้ำมันลงสุดแล้วนะสาเหตุที่มันไม่ลงเองเนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะกล่องเรือนไมค์ของผมนะครับนะมันเป็นเพราะโปรแกรมที่อยู่ในเรือนไมค์แต่ละเรือนไมค์เขาจะมีการโปรแกรมนะครับนี่ยังไม่ลงเลยนะครับยังไม่ลงนะเขาจะมีการโปรแกรมหรือสั่งงานนะครับให้มีการล็อกหรือรีเลย์เขารอจังหวะอยู่เดี๋ยวรอดูสักครู่มันจะลงเองไม่ได้เกี่ยวกับสัญญาณน้ำมันเลยน้ำมันตอนนี้เราถ่ายถังเรียบร้อยแล้วเราปลดแล้วเนี่ยเห็นไหมน้ำมันลงสุดแล้วนะครับนี่แหละเป็นปัญหากับช่างหลายๆท่านที่ไม่เข้าใจระบบของเรือนใหม่ก็จะเกิดปัญหาทำไมเข็มน้ำมันไม่ลงเลยหรือใช้ไปมันไม่ลงอะไรมากมายเลยมันลงไม่สุดขึ้นไม่สุดเนี่ยเป็นเพราะเรายังไม่เข้าใจกลไกการทำงานของเรือนใหม่เขารออยู่เขารออยู่เขารอเรียนรู้รอนานมากนะครับรอนานมากนี่ยังไม่ลงนะยังไม่ลงนะครับอย่างแต่ว่าดูแล้วมันมีการค่อยๆลงเห็นไหมมีการค่อยๆลงแต่ผมเลื่อนลงสุดแล้วนะตัวไฟนี้ติดตลอดเนี่ยแสดงว่าลงสุดเนี่ยมันยังไม่ลงเห็นไหมนี่เป็นเพราะว่าเขาเรียกว่ามันเกิดการลดหวบของน้ำมันอย่างทันทีทันใดก็เป็นโปรแกรมอยู่ในนี้อีกนะครับเขาไม่ได้ทำล้อเลียนสัญญาณแบบเรียลไทม์ณเหตุการณ์หนึ่งนะครับลงแล้วลงแต่น้อยเห็นไหมมันจะลงช้ามากแบบนี้ถามว่าลงไหมลงครับลงก็มันไม่ได้อยู่ตำแหน่งเดิมครับแต่เขาเพียงแค่ไม่ได้ลงเร็วเขาใช้เวลาการเรียนรู้เห็นไหมครับมันค่อยๆลงแล้วนะค่อยๆลงแล้วนะเห็นไหมถ้าท่านเกิดการใจร้อนบอกว่าเฮ้ยมันเป็นที่กล่องเรือนไมค์ของผมไหมผมบอกได้เลยว่ากล่องเรือนไมค์เราทดสอบ24x7นะครับมันไม่ได้เสียง่ายๆเพียงแค่เรายังไม่เข้าใจระบบมันนะครับถามว่าถ้าเราตรวจซ่อมไม่มีกล่องเรือนไม้ได้ไหมแล้วท่านซื้อไปทำไม ใช่ไหมครับถูกไหมมันเป็นระบบของมันครับไม่ได้ผิดที่กล่องแล้วก็ไม่ได้ผิดที่เรือนใหม่เพียงแค่เราอาจจะต้องเข้าใจหรือเขาเรียกว่าอันนี้เราเรียกว่า feeling หรือระบบการทำงานที่เราจะต้องเรียนรู้พฤติกรรมเขามันจะมีหลายเหตุการณ์เกี่ยวกับเข็มน้ำมันมันจะมีหลายเหตุการณ์เกี่ยวกับเข็มอุณหภูมิมันจะมีหลายเหตุการณ์เกี่ยวกับเข็มความเร็วมันจะมีหลายเหตุการณ์เกี่ยวกับเข็มรอบซึ่งรายละเอียดปัญหาเหล่านี้อยู่ในคอร์สหลังบ้านทั้งหมดเกิดจากงานซ่อมจริงหาปัญหาแบบให้ดูสดๆจริงนั่งเรียนไปเถอะตอนนี้100 คลิปใครเข้ามาหลังก็นั่งดูตาเหลือกเลย1 ปีจะดูหมดไหมสมัครเข้ามาแล้วจะถามเลยหาตัวเสียไม่ได้นะครับมันไม่แฟร์กับคนทำคลิปมันไม่แฟร์กับคนทำคอร์สนะเพราะอะไรครับมันไม่มีเทคโนโลยีใดจับความรู้ใส่สมองเราได้ผมคอนเฟิร์ม100%เลยต่อให้วันนี้อีก100 ปี 1,000 ปีมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมไม่มีเทคโนโลยีจับความรู้ใส่สมองคนได้เราจะต้องเรียนรู้และทักษะด้วยตัวเองนะครับเรียนรู้ในทักษะเรียนรู้ด้วยตัวเองเข็มน้ำมันลงช้าเป็นเพราะอะไรเข็มน้ำมันเสียเหรอครับพี่สัญญาไม่เห็นเป็นเหมือนในคลิปเลยอย่าลืมว่ามันเป็นโปรแกรมที่อยู่ข้างในเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ในเรือนไมค์เกิดการสับวางไม่เหมือนกันเมื่อกี้เราเพิ่งใช้ความเร็วแล้วเราลดความเร็วและเราปล่อยให้น้ำมันลงเองโดยที่เราไม่มากระตุ้นเขามันจะมีการกระตุ้นเราเรียกว่าการหมุนกระตุ้นพอหมุนกระตุ้นมันจะมีการลงไหวค่อยๆลงพี่สัญญาครับกล่องเรือนไมค์พี่ไม่ดีเลยทำให้เข็มน้ำมันลงช้าผมไม่ทดสอบผมไม่ทันกินเขาไม่ทดสอบว่ามันทำงานได้รอแบบนี้หรอกเรือนไม้น่ะเอาจริงๆนะครับถ้าเราไปใช้งานจริงๆกล่องทดสอบเรือนไม้เนี่ยเราตีเข็มขึ้นเยอะๆขึ้นสุดทุกอันเลยนะครับแล้วเวลากดสวิตช์ออนเข้ามาถ้าเข็มขึ้นได้ทุกตัวแล้วก็ลงเองได้อันนั้นน่ะดีแล้วประมาณ 90% ไม่ต้องมาปรับก็ได้นะครับแต่ถ้าเรือนไม้นั้นเนี่ยมีประวัติการรั่วหรือเป็นตัวตึงประจำรุ่นนะเราเรียกว่าตัวตึงประจำรุ่นละกันผมไม่บอกว่าค่ายไหนนะครับตัวตึงเรือนไม้ไม่ได้ผิดอะไรรถก็ไม่ได้ผิดยี่ห้อรถก็ไม่ได้ผิดนะครับแต่มันเกี่ยวกับระยะเวลาเกี่ยวกับการออกแบบเกี่ยวกับชิ้นส่วน
มันก็เสื่อมไปตามวัยนะครับไม่มีอะไรใช้ไปไม่เสื่อมเราจะต้องเข้าใจเขาให้มากที่สุดแล้วตามแก้หลังบ้านมีหมดเลยนะครับมันจะมีตัวตึงประจำรุ่นแต่ไม่ใช่สิ่งเหล่านี้นะครับมันจะมีตัวอื่นอยู่ในคอร์สละเอียดยิบนะครับมันมาพูดตรงนี้ไม่ได้ว่าใครเป็นตึงหรือใครไม่ตึงตัวตึงประจำรุ่นเนี่ยมันจะมีหลายเหตุการณ์ก็อยู่ในคอร์สทั้งหมดแล้วนะครับก็สมัครเข้าไปเรียนแล้วก็ดูตั้งแต่ล่างขึ้นมาบนนะเพราะว่าเราเข้ามาหลังก็จะต้องตามเรียนขึ้นข้างล่างขึ้นบนถ้าใครเข้ามาก่อนก็หมายถึงว่าระดับสมาชิกเนี่ยเขาอยู่หลายเดือนเราจะต้องให้เกียรติเขาควรจะได้รับตัวคลิปเนี่ยล่าสุดอยู่บนเพราะว่าเขาจะได้หาง่ายเพราะว่าอะไรก็เขาอยู่ก่อนเขาเป็นแฟนพันธุ์แท้เขาก็ต้องได้รับสิทธิ์ก่อนถูกไหมเราเพิ่งเข้ามาแล้วจะทำไงให้ทันเขาเราจะต้องเรียนรู้ตั้งแต่คลิปล่างขึ้นมานะครับสงสัยสอบถามได้แต่ไม่ใช่สอบถามว่าเป็นหาตัวเสียยังไงนะครับผมไม่เคยบอกใครผมพูดจริงนะครับไปไม่เชื่อไปถามใครดูก็ได้ต่อให้ดาวสีทองต่อให้12 ปี100 รอบ1,000 รอบผมไล่ดูคลิปหมดเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่ทำได้ทำได้ดีแล้วดีอยู่แล้วก็ดีต่อไปด้วยแล้วก็เก่งขึ้นทุกวันเท่าที่ผมสัมผัสได้นะครับนะนอกประเด็นไปไกลนะครับมาก่อนเห็นไหมครับในที่สุดเขาก็ลงสุดโดยที่ผมยังไม่ได้แตะอะไรเลยนั่นหมายความว่าถ้าเราจะทดสอบเข็มน้ำมันเนี่ยแล้วเราไปเลื่อนสปีดขึ้นเข็มน้ำมันเขาจะล็อกเขาจะไม่ลงเองเราจะต้องเลื่อนความเร็วลงมาประมาณนี้แล้วเขาจะลงเองค่อยๆเรียนรู้นะครับส่วนเข็มอุณหภูมิล่ะครับเข็มอุณหภูมิก็เหมือนกันเข็มอุณหภูมิเนี่ยเวลาเลื่อนลงเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์หนึ่งคือเขาจะลงไวถามว่ามันเป็นที่ตัวปรับของผมไหมไม่ใช่นะครับมันเป็นโปรแกรมที่อยู่ข้างในครับเราเรียกว่าบั๊กสับวางหรือบั๊กไม่สอดคล้องพอบั๊กไม่สอดคล้องมันจะเกิดการรีเซ็ตหรือหาค่าไม่ได้มันจะตีเข็มลงไวแต่พอเราหยุดหมุนมันจะขึ้นมาที่ตำแหน่งที่เราหมุนเหตุการณ์เหล่านี้ปกติไหมพวกนี้มันเป็นเครื่องจักรกลหรือมีการโปรแกรมเขาออกแบบให้ใช้กับเทปคุณลักษณะของเทปเนี่ยมันจะเกิดขึ้นคืออะไรอุณหภูมิหม้อน้ำอุณหภูมิเครื่องจะไม่ได้ลดหวบเร็วกะทันหันในสภาวะความเป็นจริงถูกไหมครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเวลาเราลดเทปเนี่ยเราก็ควรจะลดแบบลดและหยุดนะครับเดี๋ยวเขาจะลดลงในสภาวะความจริงของเทมเนี่ยหรืออุณหภูมิของเครื่องที่ลดเนี่ยมันจะไม่ได้ลดหวบลงแบบจาก100มา0นะพอเราค่อยๆลดเกิดอะไรขึ้นเขาค่อยๆลงมาถูกไหมครับมันเป็นโปรแกรมครับไม่ได้เป็นปัญหาที่กล่องเรือนใหม่แล้วก็ไม่ได้เป็นปัญหาที่ตัวนี้มันเป็นโปรแกรมมันเป็นขั้นตอนของเรือนใหม่หรือทุกเรือนใหม่เลยเขาออกแบบมาภายใต้สภาวะความจริงคืออุณหภูมิเนี่ยมันไม่ได้ลดหวบกระทันหันครับเพราะฉะนั้นเวลาเราลดสัญญาณอุณหภูมิเราก็ต้องลดอยากได้ตังก็ต้องขยันหมุนหน่อยก็บอกแล้วถ้าใครอยากทดสอบละเอียดก็ต้องขยันหมุนมันจริงๆเหตุการณ์แบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยหรอกนะครับผมจึงไม่ใช้ตัวต้านทานแบบนี้ไงไอ้แค่90 องศาหรือ130 องศาเนี่ยเพราะว่ามันจะหมุนเวลาหมุนแล้วจะไปกระติกนิดเดียวเนี่ยบางทีมันเพี้ยนนะครับไอ้ตัวต้านทานปรับค่าได้พวกนี้มันจะมีความเสถียรกว่านะกว่าไอ้ตัวกระติกเนี่ยบางทีมันเพี้ยนนะครับผมก็เลยไม่ได้ใช้นะครับเห็นไหมลงมาแล้วดูนะลดนะพอลดค่อยๆลดนะลดก็คือค่อยๆลดมันจะค่อยๆลงมาแต่ถ้าเราเกิดเหตุการณ์แบบลดโอ้ยลดอุณหภูมิจะเกิดอะไรขึ้นดูเข็มลดอุณหภูมิเข็มจะลงเร็วอันนี้คือลดอุณหภูมิลดอันนี้คือเราใจร้อนไงพอเราใจร้อนคิดว่าเฮ้ยมันเป็นปัญหาที่กล่องเรือนไม้ฉันจะลดไม่ใช่มันไม่เป็นปัญหาที่กล่องเรือนไม้มันเป็นปัญหามันไม่ใช่เป็นปัญหาของใครเลยมันเป็นระบบของการเรียนรู้อุณหภูมิในสภาวะความจริงอุณหภูมิจะไม่ได้ลดลงณทันทีเพราะฉะนั้นเข็มเนี่ยจะไม่มีการเกิดการลดลงในทันทีหรอกในสภาวะความเป็นจริงเพราะฉะนั้นเข็มมันจะค่อยๆลงเว้นแต่ว่าเราปิด
เว้นแต่ว่าเราปิดเข็มมันถึงจะลงเท่านั้นเองนะครับเปิดนะประมาณนี้อยู่กับเข็มอุณหภูมิอยู่นะครับซ้อมใช้นะซ้อมใช้ละเอียดเลยอยู่กับเข็มอุณหภูมิอยู่นะครับนี่แหละครับทำไมถึงไม่จำเป็นจะต้องทำเอกสารครับมันไม่ละเอียดหรอกครับเพราะอะไรครับกระบวนการพวกนี้มันซับซ้อนเกินจะบรรยายออกมาเป็นตัวหนังสือเพราะฉะนั้นพวกนี้มันจะเกิดจากประสบการณ์ที่ผมได้ทำการตรวจซ่อมและสังเกตเหตุการณ์ต่างๆพวกนี้ผมจำทั้งหมดได้ยังไงนะครับมันเกิดจากการฝึกฝนและเรียนรู้ครับพวกนี้มันเป็นพฤติกรรมของเขามันเป็นโปรแกรมของเขามันเป็นลักษณะการใช้งานของเขานะครับมันเป็นแบบนั้นครับนะคราวนี้พอดูอุณหภูมิอยู่นะเราอยู่กับอุณหภูมิแต่อุณหภูมิเนี่ยเวลาถ้าเราปรับขึ้นเร็วเนี่ยมันจะเป็นข้อยกเว้นนะมันจะไม่เหมือนกับอุณหภูมิตอนลงอุณหภูมิเนี่ยถ้าเราปรับค่อยๆขึ้นนะอุณหภูมิถ้าเราปรับขึ้นเร็วเนี่ยมันจะไม่ขึ้นไหวมันจะค่อยๆขึ้นนะมันน่ารักก็ตรงนี้แหละครับดูนะดูนะอุณหภูมิผมเร่งละอุณหภูมิผมเร่งไปสุดเลยอุณหภูมิมันตีขึ้นตีขึ้นตีขึ้นบางทีเขาสตาร์ทแค่นั้นสตาร์ทแค่นั้นแหละตีขึ้นมาแล้วก็จะค่อยๆขึ้นไปเขามีความน่ารักถามว่ามันเป็นปัญหาที่กล่องทดสอบเรือนไม้ไหมมันไม่ใช่มันเป็นลักษณะโปรแกรมที่อยู่ข้างในเวลาเขารับสัญญาณเข้ามาคือเขารับมาเร็วไปพอรับมาเร็วเขาก็ตอบสนองเร็วเราเรียกว่าบั๊กสับหว่างไม่ใช่เป็นปัญหาที่กล่องเรือนใหม่การเขียนโปรแกรมครับเขาไม่สามารถที่จะเขียนครอบคลุมบั๊กได้หมดตัวนี้ก็ไม่สามารถที่จะเขียนครอบคลุมบั๊กได้หมดมันจะมีบั๊กเสมอแต่พวกนี้เป็นการทำงานที่ถูกแล้วเพราะอะไรในสภาวะความเป็นจริงอุณหภูมิมันจะไม่ได้ขึ้นเร็วอยู่แล้วครับเวลาเราขับรถไปมันจะค่อยๆขึ้นเพราะว่าอะไรหม้อน้ำมันจะค่อยๆร้อนถูกไหมมันก็จะค่อยๆขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับเท่านั้นเองแต่หลักการซ่อมของเราเนี่ยคือเราดูว่าเข็มสามารถตีขึ้นสุดได้ไหมถามว่าถ้าเราซ่อมเรือนไม้เนี่ยคือการเช็คว่าเข็มขึ้นสุดได้ไหมอันนี้คือเช็คว่าเข็มปกติถูกแล้วเผื่อใครเข็มเสียหรือเข็มตายเนี่ยเข็มจะไม่สามารถตีขึ้นได้มันจะตีขึ้นได้แค่นี้อาการเข็มล็อกเนี่ยมีนะหรือเข็มเสียมันเกิดจากอะไรเกิดจากว่าเราตรวจซ่อมเนี่ยแล้วเราสงสัยว่าเข็มไม่ทำงานแล้วเราไปถอดเข็มไงครับหรือเป็นตั้งแต่เราถอดเข็มเลยก็มีมันปีนเกลียวได้ข้างในเสียเกลียวล้มก็เคยเจอมาแล้วนะครับคลิปหลังบ้านมีสอนละเอียดเลยนะครับประมาณนี้นะอันนี้คือซักซ้อมนะครับคราวนี้มาเข็มน้ำมันบ้างนะครับเราลดความเร็วเป็นระยะเวลานานเนี่ยคราวนี้มันลืมไปแล้วว่าเราไม่ได้ใช้ความเร็วถ้าเรามีการเติมน้ำมันเข้ามามันจะค่อยๆขึ้นแบบน่ารักเลยครับขึ้นแบบน่ารักเลยนะเข็มน้ำมันสามารถที่จะหมุนได้ไปเรื่อยๆเลยนะครับมันไม่กี่รอบแล้วครับประมาณไม่ถึง10 รอบหมุนไปค่อยๆขึ้นแล้วอันนี้สุดแล้วนะพวกนี้ไม่ต้องไปจำเลยว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนผมไม่เคยจำเลยนะครับเวลาผมซ่อมรถใหม่ผมพูดจริงๆทดสอบจริงผมพูดจริงๆผมไม่เคยจำว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนเวลาผมหมุนเนี่ยผมแค่จำว่ามันอยู่บนสุดไหมหรือล่างสุดไหมถ้าอยู่บนสุดหน้าที่ของผมคือถ้ามันอยู่บนสุดใช่ไหมเราบิดเลื่อนไปมาเข็มจะต้องตีขึ้นถูกไหมถ้ามันไม่ตีขึ้นล่ะก็ต้องไปซ่อมเข็มอีกเพราะว่าอะไรสัญญาณออยล์มันทำงานถูกแล้วนะครับแบบนี้มันถูกแล้วนะวิ่งไป 6,000 รอบเลยนะครับคราวนี้ก็จะมาเรื่องรอบบ้างนะครับตีวนมาเรื่องรอบบอกว่าพี่สัญญาไอตัวหมุนของพี่เนี่ยมันไม่มีจุดมาร์กว่าตรงไหนเป็นจุดสูงสุดไม่จำเป็นครับนี่แหละเราเรียกว่ารุ่นจินตนาการรุ่นนี้ถ้าใครใช้รุ่นนี้เป็นเนี่ยมันจะทำให้จินตนาการในสมองของเราเพิ่มขึ้นมาอีก1 ห้องคือในส่วนของการจดจำว่าเฮ้ยตกลงฉันหมุนไปที่ตำแหน่งไหนแล้วเข้าใจไหมตกลงฉันหมุนไปที่ตำแหน่งไหนแล้วเนี่ยส่วนของจินตนาการคือเราเรียกว่าการจินตนาการแบบไม่รู้ว่าจุดหมายมันอยู่ถึงไหนแต่ค่าสูงสุดมันวิ่งออกไปแล้วพวกนี้เราไม่ต้องไปจำเลยว่ามันวิ่งถึงไหนไม่ต้องไปจำว่ามันอยู่แค่สเกลไหนอะไรยังไงเราเรียกว่าการป้อนเพื่อให้เกิดสัญญาณออกมานะครับพวกนี้เราไม่ต้องไปจำเราก็แค่หมุนไปแบบนี้เนี่ยแค่นี้ขึ้นสูตรลงสูตรแบบนี้ทดสอบแล้วก็เดินเบาข้ามวันถ้ามีเวลาก็เดินเบาข้ามคืนงานที่จุกจิกมาก็ต้องเดินเบาข้ามคืนเพื่อให้รู้ค่า performance ของตัวเรือนใหม่เพื่อให้รู้ค่าความเที่ยงของตัวเข็มเพื่อให้รู้
ว่ามันทนได้เท่าไหร่กับเรือนไม้ที่มีอาการช็อตหรือรั่วมากนะครับอาการเรือนไม้ที่เป็นตัวตึงต้องเดินเบาข้ามวัน2วัน3วันถึงจะส่งลูกค้าได้มันเป็นแบบนั้นครับรุ่นนี้เราเรียกว่ารุ่นที่จินตนาการโดยที่เราไม่ต้องมาโลกทัศน์แค่หมุน90องศารุ่นนี้เป็นรุ่น Infinity คือคุณหมุนไปเท่าไหร่คุณไม่ต้องมาสนใจตรงนี้ครับหน้าที่ของคุณคือดูตรงนี้ครับมันตีขึ้นสุดหรือเปล่าหน้าที่ของการตีขึ้นสุดมันเป็นหน้าที่ของใครมันเป็นหน้าที่ของกล่องเรือนไม้ที่จะรับสัญญาณเข้าไปแล้วไปตีค่าออกให้ขึ้นสุดได้ถ้าสัญญาณของผมเนี่ยหมุนเข้าไปที่เรือนไม้รถยนต์อย่างตัวของ Vigo เนี่ยแล้วปรากฏว่าหมุนไปเท่าไหร่มันก็ขึ้นแค่เลข4ท่านจะต้องไปทดสอบเรือนใหม่เข็มมันตายหรือเปล่าเข็มมันล็อกไหมทดสอบยังไงเบื้องต้นก็เอาเข็มดีเนี่ยมาใส่ก่อนเพราะว่าสถาปัตยกรรมเข็มทุกเข็มมันทำงานเหมือนกันของแบบนี้นะที่อยู่ในชุดนี้มันทำงานสลับกันได้เอาอันนี้ถ้าสงสัยว่าเข็มนี้เสียใช่ไหมก็สลับเข็มสิแล้วผลลัพธ์มันเปลี่ยนไปไหมล่ะถ้าผลลัพธ์ไม่เปลี่ยนอีกสงสัยว่าเป็นที่กล่องเรือนไม้ไหมก็ยืนยันอยู่แล้วว่าไม่ใช่ที่กล่องเรือนไม้นะครับท่านก็จะต้องไปตรวจสอบว่าทำไมเพราะอะไรเส้นทางไหนเขารับสัญญาณได้แค่ 4,000 รอบมันเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าสลับเข็มแล้วเนี่ยส่วนมากมันไม่เป็นแบบนั้นหรอกเพราะเหตุการณ์มันเป็นไปไม่ได้นะเราเรียกว่าเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ถ้าซ่อมไปแล้วมันเป็นแบบนี้เข็มตีแล้วก็ลงเข็มตีแล้วก็ลงเป็นปัญหาที่กล่องเรือนไม้ไหมล่ะครับมีสอนอยู่ในคอร์สทั้งหมดเลยสิ่งเหล่านี้หลักการวิเคราะห์นะครับการวิเคราะห์แบบนี้เราเรียกว่าการวิเคราะห์เชิงเหตุผลหรือการวิเคราะห์แบบมีหลักฐานอ้างอิงนะครับไม่ได้เป็นหลักฐานที่จะจินตนาการออกมาสุ่มๆเป็นหลักฐานที่พิสูจน์ได้ด้วยหลักการทางไฟฟ้านะครับผมก็จะบอกหมดนะในคอร์สนะครับมันอาจจะฟังยากสักหน่อยนะครับบางทีบางท่านถึงกำมึนเลยทีเดียวนะบางท่านดูถึงกำมึนบางทีบางท่านดูผมบอกว่าหรือว่าผมออกทะเลครับยังไม่ออกแต่เกือบออกแค่นั้นยังไม่ออกนะถ้าอยู่ในคอร์สผมเนี่ยถือว่ายังไม่ออกทะเลแต่ถ้าดูคลิปเนี่ยยังถือว่าอยู่ชายฝั่งอยู่ยังไม่ออกทะเลยังกลับได้นะครับเนี่ยเราพิสูจน์ให้ดูเยอะเลยนะในคลิปหลังบ้านนะครับทำในสิ่งที่เป็นไปได้ยากให้เป็นไปได้นะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับแต่ว่าอันนี้มีเจ้าของแล้วนะอันนี้ของพี่กรณ์นะไม่ใช่2ตัวนะพี่กรณ์นะตัวล่างนะสถาปัตยกรรมเดียวกันครับพี่กรณ์เพราะว่าผมเป็นคนลงมือทำเองทั้งหมด 100% แล้วครับผมนะครับออกจากบล็อกเดียวกันเลยเห็นไหมครับหน้าตาเหมือนกันไหมนี่ไม่ใช่รูป AI นะครับเป็นงานจริงที่จับต้องได้ไม่ใช่ AI Infinity นะครับไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับไม่ใช่ Copy Paste นะครับไม่ใช่เจนนะครับไม่ใช่เจนเป็นงานที่เกิดจากการที่เราเจอปัญหาอะไรแล้วคิดค้นเครื่องมือออกมาช่วยตรวจสอบวินิจฉัยหมุนไปเนี่ยเราสังเกตบีฟมันจะเริ่มเมื่อไหร่เนี่ยเริ่มแล้วอันนี้เราเรียกว่าเดินเบาเห็นไหมเข็มกระดิกแล้วอันนี้ก็คือหยุดเท่านั้นเองเนี่ยแล้วถามว่าจะต้องจำไหมไม่ต้องจำและไม่ต้องมาร์กเลยรุ่นนี้เป็นรุ่นจินตนาการแบบสุดๆแบบเป็นรุ่นจินตนาการแบบสุดซอยนะครับรุ่นจินตนาการแบบสุดซอยเขาก็เพราะว่าผมใช้ได้ไงครับผมใช้ได้เพราะฉะนั้นเวลาผมทำขายผมก็ต้องทำขายโดยหลักการที่ผมใช้ได้ถ้าผมใช้ได้ทุกท่านก็ต้องใช้ตามผมนะครับ เขาเรียกว่าคือเขาเรียกว่าเป็นเครื่องที่ไม่ได้อยู่แค่90องศาเป็นเครื่องที่ปล่อยไปแล้วหวังผลตรงนู้นนะครับเครื่องนี้เวลาปล่อยสัญญาณออกไปไม่ได้มาหวังผลสัญญาณตรงนี้นะครับเวลาปล่อยสัญญาณออกไปนู่นครับตัวนู้นครับเป็นตัวหวังผลครับคุณจะต้องรับสัญญาณเข้าไปตีออกมาได้คุณจะต้องรับสัญญาณออกมาตีไปได้และคุณจะต้องไม่ถลนคุณจะต้องไม่ถลนเวลาเราหมุนเกินแต่ถ้าเราหมุนเกินมันจะตีกลับถูกแล้วเป็นสูตรของเขาไงครับเพราะอะไรเขารับสัญญาณรอบเกินมันเป็นสูตรของเขาถามว่าเราสามารถออกแบบให้แบบหมุนไปแล้วไม่เกินได้ไหมแล้วเรือนไม้แต่ละเรือนไม้มันไม่เหมือนกันนะครับเราไม่สามารถเสียบเข้าไปแล้วได้รู้ได้เลยว่าไอ้ตัวนี้เป็นของ Vigo หรือ D-Max นะครับไม่เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีราคาอีกถูกไหมครับมีราคาที่ต้องจ่าย
เป็นราคาของการดีไซน์เป็นราคาของการเพิ่มคอมโพเนนต์เข้ามาเป็นราคาของการอัลกอริทึมใหม่เขาเรียกว่าถ้าคุณอยากจะรู้ว่าเสียบเข้าไปแล้วเป็นของ DMAX หรือเสียบเข้าไปเป็นของ Vigo เนี่ยมันไม่ใช่หรอกบล็อกแต่ละบล็อกมาก็ไม่เหมือนกันแล้วคอมโพเนนต์สายอะไรต่างๆไม่เหมือนกันไม่มีทางรู้ได้เลยว่าจะเป็นของ Vigo นะครับไม่มีทางถ้ามีก็ต้องเป็นราคาที่ต้องจ่ายถามว่าจำเป็นจะต้องจ่ายราคานั้นไหมไม่จำเป็นเพราะอะไรครับเราซ่อมงานโดยใช้จินตนาการหรือใช้ตาเทพเนี่ยเป็นเครื่องที่หวังผลทางโน้นไม่ต้องมาหวังผลทางนี้นี่ผมเวลาผมหมุนเนี่ยผมไม่ได้มาดูที่ทางนี้เลยนะเวลาผมหมุนผมหวังผลแค่ทางโน้นหวังผลคืออันนี้คือเดินเบานะเดินเบาแล้วก็ค่อยเดินหน่อยแล้วค่อยหลีค่อยเดินอันนี้เดินเบาถ้าเดินแรงเนี่ยเลขกิโลจะบวกเยอะถ้าเราทดสอบข้ามวันเลขกิโลเพิ่มมาเป็นพันเลยนะ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวันหนึ่งมี24ชั่วโมงเดินทาง 2,400 กิโลเมตรเลยนะเลขไมล์จะเพิ่มขึ้นมา 2,000 เลยถ้าท่านเดินเบาถ้าท่านเดินหนักที่100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยวันหนึ่งมี24ชั่วโมงวันหนึ่งเดินทาง 2,400 กิโลเมตรเลยนะตัวเลขลูกค้าจะบวกขึ้นมาตั้ง 2,400 กิโลเมตรนะเลขไมล์ก็จะเต็มไวเพราะฉะนั้นเวลาเดินเบาเนี่ยให้เดินเบาประมาณนี้เนี่ยทดสอบเข็มแค่นี้พอเดินเบา10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวันหนึ่งก็240 กิโลเมตรนะแค่นั้นเดิน3วันก็ประมาณไม่ถึงพันนะครับเนี่ยเดิน3วันก็ไม่ถึง1,000 กิโลแต่ถ้าเดินเบาแบบเดินหนักเลยเหยียบมิดไมล์200โอ้โหเลขกิโลเนี่ยวันหนึ่งมี24ชั่วโมงวันละ 4,800 กิโลเมตรนะวันละ 4,800 กิโลเมตรเทียบเท่ากับขับยะลาเชียงใหม่3 รอบนะไปกลับ3 รอบเนี่ยไปกลับเนี่ยนะครับเรือนไมล์ไม่พังหรอกครับแต่ว่าเลขกิโลจะบวกเยอะเลขกิโลบวกเยอะไม่ใช่ปัญหาครับพี่สัญญาผมแฟดได้แฟดแล้วมันจะต้องไปไวริ่งใหม่ไหมล่ะมันเสียเวลาไหมเห็นไหมมันไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นถ้าขึ้นสุดแล้วก็แค่นี้แหละแล้วก็ลงเว้นแต่ว่าเราทำ3-4 รอบ5 รอบหรือ10 รอบแบบเนี้ย1แล้วก็ลงสุด2ขึ้นไป2แล้วก็ลงสุดรอบที่3เนี่ยถ้าเราเห็นว่าเข็มมันล้นเนี่ยล้นไปเกิน200เยอะไปมากเก็บถึงคานแล้วก็ลงเนี่ยบางทีลงเนี่ยลงถนนเนี่ยลงต่ำกว่า0เยอะหรือห้อยมาเยอะเนี่ยถามว่าเป็นที่กล่องเรือนไม้แล้วครับพี่สัญญาไม่ใช่เลยครับเข็มเสียถ้าจะต้องถอดประกอบใหม่หรือเปลี่ยนเข็มใหม่เคยเจอมาหมดเลยครับพวกนี้ครับเจอมาหมดเลยผมเจอมาหมดเลยอาการแบบโคตรยากโคตรเทพเลยนะครับประมาณนี้สรุปแล้วไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามถ้าสงสัยว่าเป็นที่กล่องเรือนไม้ท่านจะต้องพิสูจน์ได้นะสมมุติว่าใครซื้อไปแล้วถ้าสงสัยว่าเป็นที่กล่องเรือนไม้จะต้องพิสูจน์ยังไง1เอาสโคปมาจับสัญญาณกล่องเรือนไม้ออกปกติหรือเปล่าถ้าออกปกติคือจบแล้วครับเป็นเพราะว่าเรือนไม้เขาทำงานเพี้ยนเอาสโคปมาจับสปีดดูกราฟสวยมีสัญญาณครบไหมถ้ามีครบเป็นที่เรือนไม้สัญญาณเทปออกปกติไหมถ้ามาจับแล้วเห็นเวลาเราหมุนมีการเปลี่ยนแปลงของรูปคลื่นสัญญาณถ้าเข็มอุณหภูมิไม่ทำงานก็แสดงว่าตัวเรือนไม้เสียส่วนตัวออยล์ให้สังเกตที่อินดิเคเตอร์ตรงนี้หรือเอามิเตอร์จับเป็นแรงดันก็ได้เอาขั้วลบจับนี่ขั้วบวกจับนี่แล้วก็ปรับถามว่ามือพอไหมล่ะมือไม่พอก็เอาคีบปรับแรงดันจะเห็นแรงดันมีการเปลี่ยนแปลงถ้าแรงดันตรงนี้มีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่0 โวลต์จนถึงประมาณแรงจ่ายนะเพราะว่าอันนี้มันมีการปรับเป็นแบบนี้ใช่ไหมตั้งแต่0 โวลต์จนถึง5 โวลต์หรือ10 โวลต์หรือแรงจ่ายก็ได้สรุปแล้วคือถ้าปรับแล้วเห็นแรงดันมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าถ้าเข็มน้ำมันไม่ขึ้นเนี่ยเป็นเพราะอะไรท่านจะต้องเช็คตั้งแต่สายนี้ออกมาแล้วก็เช็คกล่องเรือนไม้สุดท้ายก็ต้องมาซ่อมกล่องเรือนไม้นี่แหละครับสรุปแล้วมันเป็นปัญหาที่เรือนไม้แหละครับนะ
การซ่อมเนี่ยมันไม่สามารถจะอธิบายได้ว่าซ่อมยังไงเรียนรู้ในคอร์สเลยตอนนี้ยังไม่สายตอนนี้100 คลิป10 ปียังดูทันแต่ถ้าผ่านไปอีกสัก3-4 ปีขึ้นเป็น300 คลิปท่านจะดูตาแตกเลยนะครับดูตาแฉะเลยแล้วความรู้ของคนอื่นเขาไปไกลแล้วนะครับเขาก็ไปซ่อมได้แต่ท่านยังอยู่ที่เดิมท่านก็ลุยกับปัญหาของท่านไปผมก็พูดในเท่านี้พูดอะไรมากไม่ได้นะครับต้องไปด้วยความศรัทธาว่าเราจะเก่งขึ้นนะอย่าไปด้วยความกังขาอย่าไปด้วยความกังขาว่าโอ้ยมันจะเก่งขึ้นจริงๆเหรอคอร์สออนไลน์นะครับถ้าไปด้วยความกังขาก็เปรียบเสมือนกับไปแบบไม่มีศรัทธาเหมือนกับเราถือแหออกจากบ้านแล้วเราคิดว่าข้างหน้าเนี่ยมันไม่มีปลาเราก็จะไม่ทอดแหไม่ขยันนะครับแต่ถ้าเราถือแหออกจากบ้านไปแล้วเราคิดว่าบึงที่เราจะไปทอดเนี่ยมันมีปลาเยอะมากเลยแล้วเราก็ขยันหวานขยันงมเนี่ยท่านจะได้ปลาเยอะมากเนี่ยมันก็คือปลาอยู่ในบึงนั่นแหละมันมีเท่าไหร่มันก็ส่วนมากมันก็คือจะได้ปลาแต่ถ้าเราคิดว่าในบึงนั้นไม่มีปลามันก็จะไม่มีปลาความรู้ก็เหมือนแบบนั้นเลยหลักการนะครับเป็นปรัชญาชีวิตนะวิธีการไวริ่งนะครับจริงๆผมบอกได้เลยว่าอะแดปเตอร์จอเก่าๆพวกจอ19 นิ้วเนี่ยอะแดปเตอร์ยังไม่เสียนะยังดีหมดแต่จอมันเสื่อมไปหมดแล้วล่ะพวกอะแดปเตอร์14 โวลต์เนี่ยของจอสภาพ19 นิ้วไปปอกสายออกไปก็จะได้ขั้วบวกขั้วลบแล้วก็มาเข้าแจ็คข้างหลังก็ใช้งานได้เลยรองรับไฟ DC ตั้งแต่12 โวลต์จนถึงไม่เกินสัก35 โวลต์โดยประมาณนะครับต่อเข้ามาก็จะมีตัวลดแรงดันอยู่ข้างในเป็นตัวเซฟตี้ด้วยเวลาที่โหลดเกิดการช็อตนะครับสมมติว่าโหลดเกิดการช็อตระหว่างขั้วบวกขั้วลบสมมติว่าเราซ่อมเรือนใหม่แล้วเรือนใหม่มันช็อตใช่ไหมแล้วเราต่อกล่องทดสอบมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรถามว่ากล่องทดสอบจะเสียไหมไม่เสียแล้วครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวจ่ายไฟเขามีการล็อกกระแสนะครับใครดูนะผมช็อตนะ3-2-1นะครับเนี่ยช็อตแล้วเนี่ยเห็นไหมกลับมาทำงานได้ช็อตแรงมากนะจนไฟเป็นประกายเลยเห็นไหม3-2-1เนี่ยเห็นไหมไฟเป็นประกายถามว่าเรือนไม้เสียไหมไม่เสียต้นทางเกิดการช็อตปลายทางไม่ได้ไฟหลักการที่ถูกต้องนะครับต้นทางเกิดการช็อตปลายทางไม่ได้ไฟแหล่งจ่ายยังสามารถทำงานได้เห็นไหมครับที่ผมออกแบบมาเวอร์ชั่นถัดมาเนี่ยจะไม่ได้เสียง่ายเวอร์ชั่นก่อนมันแค่ R fill ขาดเดี๋ยวผมส่ง R fill ให้ทั้งหมดเลยเอาไปเปลี่ยนกันเองได้แต่ถ้าเกิดว่ารุ่นใหม่เนี่ยมีการช็อตเนี่ยโหลดจะไม่ได้ไฟตัวนี้จะไม่เสียแต่จะไม่จ่ายไฟออกมาตัวกล่องทดสอบเรือนใหม่ก็แค่ไม่ได้ไฟเพราะว่ามันจะมีตัว protect เจ้าตัว regulator ข้างในเนี่ยหรือตัว voltage regulator ข้างในเนี่ยมันจะมีการ protect อยู่แล้วคือจ่ายกระแสคือเขาจะตรวจสอบการช็อตได้ถ้าโหลดเกิดการช็อตเนี่ยโหลดเกิดการช็อตก็แค่จะหยุดการทำงานไปเท่านั้นเองนะเพราะว่ามันสามารถตรวจสอบการช็อตได้เนี่ยจนไฟเป็นประกายเลยเห็นไหมใครดูนะจนไฟเป็นประกายเลยทำไมไฟเป็นประกายล่ะก็คาปามัน 1,000 ไมโครคาปา 1,000 ไมโครก็พร้อมดอกนะครับประมาณนี้เห็นไหมช็อตจนแบบอย่างนี้เลยนะผมช็อตให้ดูเลยเนี่ยเห็นไหมช็อตอย่างนี้ถามว่าเรือนไม้เสียไหมรวนไหมไม่รวนนะครับเรือนไม้เขาออกแบบมาดีเขาผ่านการทดสอบมาหมดแล้วเขาไม่ได้รวนหรือไม่ได้เสียง่ายๆนะครับเพียงแค่ระบบเขาฟื้นขึ้นมาเขาก็จะกลับมาทำงานได้เท่านั้นเองแต่ว่าเรือนไม้ถ้าเห็นไม่ขึ้นเนี่ยมันคือเป็นปัญหาที่เรือนไม้นั่นแหละเห็นไหมว่าเข็มน้ำมันมันไม่ขึ้นแต่เมื่อกี้คือผมเลื่อนสุดแล้วนะอันนี้จะมีปัญหาที่เข็มตัวน้ำมันด้วยเข็มตัวน้ำมันเนี่ยเขาเสียนะครับผมบอกก่อนเป็นเพราะว่าผมถอดเข็มมาซ่อมผมเอาเข็มรีไซเคิลมาจากตัวอื่นนะครับแล้วผมใช้งานผมก็จับจุดดูเรื่อยๆเนี่ยเข็มน้ำมันมีปัญหาเดี๋ยวผมถอดเอามาซ่อมอีกนะครับประมาณนี้แต่ไม่ได้เกิดจากที่กล่องเรือนไม้ครับเพราะอะไรครับสัญญาณตัวกล่องเรือนไม้เนี่ยบอกว่าอะไรเราเลื่อนสุดแล้วเนี่ยเข็มน้ำมันไม่ขึ้นแสดงว่าเป็นที่กล่องเรือนไม้เราจะต้องไปตรวจสอบเห็นไหมครับสรุปแล้วอย่าหาว่าผมโทษแต่ว่าเป็นที่กล่องเรือนไม้นะ
นั่นเป็นเพราะว่าอุปกรณ์ตัวนี้ผมบอกเลยว่าถูกออกแบบมาอย่างดี และมีการโปรเทคอย่างดีนะครับไม่ได้เสียง่ายๆเป็นสัญญาณที่ป้อนออกมาอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าป้อนออกไปแล้วคนนี้ไม่ทำงานเราจะต้องไปตรวจสอบเป็นส่วนๆว่าสัญญาณน้ำมันเนี่ยวิ่งไปที่พินน้ำมันไหมจะต้องพยายามจะต้องหาคล้ายๆกับการซ่อมรถเลยตัวเนี้ยมีความยากเหมือนการซ่อมรถแต่รถเนี่ยมันจะเป็นงานหนักหรืองานแกะขนาดใหญ่นะครับก็จะต้องรื้อต้องอะไรนะก็ไม่เป็นไรเอาใจช่วยนะครับอันนี้มีปัญหาที่เข็มนะที่เขาไม่ขึ้นเนี่ยไม่ใช่เป็นปัญหาที่ตรงนี้ก็บอกไว้ในคลิปนี้เลยแต่ว่าเวลาผมทดสอบเนี่ยผมจะทดสอบเอาใหม่นะครับเอาใหม่จนมันขึ้นนะครับทำใหม่จนมันขึ้นแค่นั้นเองถ้านานๆแบบนี้คือไม่ขึ้นนะครับแล้วปิดเลยปิดสักพักหนึ่งแล้วเปิดใหม่ขึ้นแล้วก็คือจบเห็นไหมก็บอกแล้วเข็มมันมีปัญหาเข็มมันเหมือนมันล็อกแล้วมันไม่สามารถขึ้นได้นะครับเป็นบางจังหวะเท่านั้นเองนะครับเฉพาะเรือนไม้ตัวนี้นะแต่ไม่ได้มีปัญหาที่กล่องครับผมยืนยันได้เลยมันก็พร้อมจะทำงานนั่นแหละแต่จริงๆตัวเรือนไม้มันมีปัญหาอยู่แล้วมันก็เลยไม่ขึ้นไงก็จะทำให้เราหลงทางว่าเอ๊ะตกลงเป็นที่กล่องเรือนไม้หรือเป็นที่ตัวเรือนไม้กันแน่นะครับคลิปนี้ก็ลองฟังให้ละเอียดนะใครสนใจก็สั่งได้นะครับประมาณนี้อันนี้ของพี่กรณ์นะครับประมาณนี้คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ